นะครับถ้าจะนำเสนอเป็นช่วงเวลาของคลื่นลมกันทั้งช่วงเนี่ยก็จะเยอะมากเลยนะครับชายฝั่งทะเลทั้งหลายทยอยนำเสนอกันแล้วกันไปดูวินาทีพายุพัดถล่มที่ตลาดหนองค้อที่ชลบุรีไหมน้องไบรท์เป็น Facebook คุณจิรัชยานะคะโพสต์เอาไว้เป็นคลิป56วินาทีค่ะเห็นภาพพายุลมแรงกำลังพัดเข้าใส่บริเวณตลาดนัดหนองค้อที่จังหวัดชลบุรีนะคะนี่ค่ะภาพน่ากลัวมากนะคะความแรงของพายุเนี่ยทำให้ป้ายสังกะสีบริเวณที่เป็นลานจอดรถได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงค่ะแล้วเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินคือเสียงสังกะสีกระทบกันนะคะนี่สังกะสีหลุดออกมาแล้วค่ะโอ้โหป้ายไวนิลนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะขาดกระจุยค่ะแล้วก็ถูกพัดไปตามแรงลมนะคะคนที่บันทึกคลิปเนี่ยนั่งอยู่บนรถซึ่งกำลังเคลื่อนตัวจากจุดนั้นอย่างช้าๆแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะพอพ้นระยะไปก็ปรากฏหลังสังกะสีนี่หลุดออกมาจากโครงป้ายแล้วก็ปลิวกระจายเต็มพื้นที่เลยนะคะสังกะสีเนี่ยหลุดแล้วกระเด็นไปโดนรถที่จอดอยู่แล้วก็มีแผ่นหนึ่งปลิวมาหารถคันที่เขาบันทึกคลิปอยู่เนี่ยค่ะนี่เวลาเราอยู่ใกล้น่ากลัวที่สุดก็คือสังกะสีปลิวมาหานี่แหละค่ะโอ้โหดูกันอีกทีนึงนะคะที่ชลบุรี